บ้านไหนนะครับผมที่มีน้องๆติดมือถือนะครับผมแนะนำจุดนี้เลยนะครับผมจะเป็นจุดกล้องเล่นเครื่องครัวนะครับผมนะครับจะทำให้น้องนะครับห่างไกลจากมือถือได้แน่นอนเลยนะครับตัวนี้นะครับผมนะครับก็ทำมาเหมือนจริงมากเลยนะครับจะแยกมาเป็นเซตแบบนี้นะครับเราก็ประกอบเข้ากันนะครับผมวิธีการประกอบตัวนี้นะครับประกอบง่ายมากเลยนะครับผมนะครับนี่เลยนะครับสามารถนะครับเปิดเสียงได้นะครับมีไฟนะครับมีสติ๊กเกอร์นะครับเล่นให้น้องได้ติดนะครับผมเล่นได้หลายอย่างมากนะครับผมนะครับราคาไม่แรงนะครับตัวนี้นะครับนี่เลยนะครับสติ๊กเกอร์นะครับก็ให้ตกแต่งนะครับเครื่องครัวของเราเองนะครับผมนะครับด้านในนี้สามารถใส่ของได้เยอะนะครับผมแต่ที่เตาแก๊สนะครับสามารถเปิดไฟได้เหมือนจริงมากเลยนะครับใครสนใจไปกัดตะขาเรื่องเลยครับผม